สวัสดีครับกลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งที่หลายคนกำลังรออยู่เลยได้ยินว่าคาดกันว่าน่าจะมาช่วงปลายปี 68 นี้นะครับเริ่มมีรายละเอียดออกมาบ้างแล้วแต่ว่าเหมือนจะมีเรื่องให้กังวลกันนิดหน่อยซะแล้วใช่ค่ะเพราะว่ามีเสียงสะท้อนมาจากในเว็บบอร์ดดังอย่างพันทิป .com นะคะมีสมาชิกท่านหนึ่งตั้งกระทู้เมื่อเร็วๆนี้เองวันที่ 12 กันยาเขากังวลว่าอาจจะเข้าร่วมโครงการไม่ได้เพราะว่ามือถือที่ใช้อยู่เนี่ยมันเก่าไปแล้วกลัวแอปเป๋าตังที่ต้องใช้เนี่ยเวอร์ชั่นใหม่อาจจะไม่รองรับแล้วเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียววันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้เคลียร์ไปเลยครับว่าไอ้ข้อกำหนดเรื่องเวอร์ชั่นระบบปฏิบัติการมือถือเนี่ยสำหรับแอปเป่าตังแล้วก็โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันยังไงกันแน่ทำไมต้องมีแล้วมันกระทบใครบ้างลองมาฟังข้อมูลจากทางธนาคารกรุงไทยแล้วก็จากผู้ใช้งานท่านอื่นๆดูนะครับมาแกะประเด็นนี้กันเริ่มมาตรงประเด็นที่เขากังวลกันเลยนะครับจากกระทู้พันทิปเนี่ยที่ว่ามือถือเก่าอาจจะอดใช้สิทธิ์คนละครึ่งอันนี้มันเป็นมายังไงครับทำไมแอปที่เคยใช้ได้ดีๆมันถึงอาจจะใช้ไม่ได้ซะละค่ะประเด็นนี้ทางธนาคารกรุงไทยซึ่งเขาเป็นคนดูแลแอปเป๋าตังแล้วก็กรุงไทย Next เนี่ยนะคะเขาก็ได้ออกมาให้ข้อมูลแล้วค่ะเหตุผลหลักๆที่เขาแจ้งมาก็คือเขาต้องการจะยกระดับเรื่องความปลอดภัยนะคะในการทำธุรกรรมการเงินต่างๆแล้วก็เพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้งานด้วยซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะในยุคดิจิทัลคือถ้าจะให้เจาะจงลงไปเลยนะคะธนาคารระบุว่าแอปกรุงไทย Next เวอร์ชันล่าสุดนะคะซึ่งมันก็เชื่อมกับการใช้เป๋าตังอยู่เหมือนกันแอปนี้เนี่ยจะไม่รองรับมือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที่เป็นเวอร์ชันต่ำกว่า 10.0 แล้วค่ะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ล่ะค่ะที่อาจจะกระทบกับคนที่ต้องใช้แอปเป๋าตังเพื่อเข้าร่วมโครงการรัฐอย่างคนละครึ่งนี้ล่ะค่ะหัวใจสำคัญที่เขาย้ำเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะอืมเข้าใจได้เลยครับเรื่องความปลอดภัยทางการเงินนี่สำคัญสุดๆอยู่แล้วแต่พอได้ยินว่าต้องเป็น Android 10.0 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเวอร์ชันที่มันเก่ากว่านั้นมันไม่ปลอดภัยยังไงเหรอครับคือมันมีช่องโหว่หรือว่ามันมีความเสี่ยงอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นเลยอะครับค่ะเป็นคำถามที่ดีเลยค่ะคืออย่างนี้นะคะระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้รับการอัปเดตที่เรียกว่า patch ความปลอดภัยหรือ security patch ล่าสุดจากทางผู้พัฒนาแล้วนะคะซึ่งไอ้ patch พวกเนี้ยมันมีไว้เพื่ออุดช่องโหว่ต่างๆที่อาจจะถูกค้นพบที่พวกแฮกเกอร์หรือคนไม่หวังดีเขาอาจจะใช้ช่องทางนี้เข้ามาล้วงข้อมูลส่วนตัวเราหรืออาจจะถึงขั้นควบคุมมือถือเราได้เลยนะคะยิ่งถ้าเป็นแอปที่เกี่ยวกับเงินทองด้วยแล้วเนี่ยการใช้ระบบปฏิบัติการที่ไม่ได้อัปเดตความปลอดภัยล่าสุดก็เหมือนเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้รอขโมยเลยค่ะแบบนั้นเลยธนาคารเขาก็เลยจำเป็นต้องตั้งมาตรฐานขั้นต่ำเอาไว้เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ให้ผู้ใช้งานทุกคนนะคะ อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับคือไม่ใช่แค่เรื่องลูกเล่นใหม่ๆแต่เป็นเรื่องป้องกันความเสียหายจริงๆเลยทีนี้สำหรับคนที่ใช้ Android อยู่แล้วก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเครื่องเรานี่เวอร์ชันอะไรอยู่จะเช็คได้ยังไงบ้างครับมันมีขั้นตอนง่ายๆไหมครับมีค่ะทำได้ง่ายๆเลยค่ะส่วนใหญ่เมนูในมือถือ Android มันก็จะคล้ายๆกันนะคะลองดูตามนี้นะคะ1ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าหรือ setting ในโทรศัพท์เราก่อนค่ะ2ก็เลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือ about phone นะคะหรือบางทีอาจจะใช้ชื่ออื่นที่ใกล้เคียงกันลองกดเข้าไปดูค่ะ3ก็มองหาหัวข้อมูลซอฟต์แวร์หรือซอฟต์แวร์ information ค่ะบางเครื่องอาจจะแสดงเวอร์ชัน Android ให้เห็นในหน้านี้เลยก็ได้นะคะ4ถ้าเกิดต้องกดเข้าข้อมูลซอฟต์แวร์อีกทีก็ลองมองหาบรรทัดที่เขียนว่าเวอร์ชัน Android หรือ Android version ค่ะตัวเลขตรงนั้นแหละค่ะคือเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้อยู่โอเคครับไม่ซับซ้อนเท่าไหร่น่าจะพอลองทำตามกันได้แต่คำถามสำคัญที่ตามมาแน่ๆคือแล้วถ้าเช็คแล้วเจอว่ามันต่ำกว่า 10.0ล่ะครับแล้วแบบเครื่องมันก็เก่ามากจริงๆอัปเดตต่อก็ได้แล้วด้วยอันนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆคนเลยทางธนาคารกรุงไทยก็พอจะมีคำแนะนำหรือทางออกอะไรให้บ้างไหมครับหรือว่าหมดหวังแล้วสำหรับคนกลุ่มนี้เต็ปนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเขาก็แนะนำให้ลองเช็คอีกทีให้แน่ใจก่อนค่ะว่ามือถือรุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยมันยังพอจะอัปเดตระบบปฏิบัติการเป็น Android 10.0 หรือสูงกว่าได้ไหมบางทีอาจจะมีอัปเดตค้างอยู่แต่เราอาจจะไม่เคยได้กดอัปเดตเลยก็ได้นะคะถ้าอัปได้ก็ควรอัปเดตค่ะนอกเหนือจะใช้แอปได้แล้วก็ยังได้เรื่องความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาด้วย
แต่ถ้าเช็คแล้วว่ามันสุดทางแล้วจริงๆอัปเดตต่อไม่ได้แล้วอาจจะเพราะข้อจำกัดของเครื่องเองหรือว่าผู้ผลิตเขาเลิกสนับสนุนรุ่นนั้นไปแล้วธนาคารก็แนะนำว่าให้ลองติดต่อศูนย์บริการของยี่ห้อมือถือนั้นๆดูหรือติดต่อผู้ผลิตโดยตรงเลยค่ะเผื่อว่าเขาอาจจะมีคำแนะนำเฉพาะรุ่นหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้ได้บ้างแล้วถ้า2ทางแรกมันยังแก้ไม่ได้จริงๆนะคะทางออกสุดท้ายที่ธนาคารแนะนำมาซึ่งอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่กระทบใจหลายคนที่สุดก็คือการพิจารณาเรื่องเปลี่ยนเครื่องอะค่ะหรืออัปเกรดไปใช้มือถือเครื่องใหม่ที่มันรองรับระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นปัจจุบันได้ครับไอ้ตรงแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่นี้แหละครับที่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนกังวลขึ้นมาเลยเพราะมันคือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาทันทีซึ่งสำหรับบางคนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับกลายเป็นว่าการจะเข้าถึงสิทธิพื้นฐานบางอย่างจากรัฐเนี่ยมันดันมีต้นทุนแฝงทางเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวซะด้วยตรงนี้น่าคิดจริงๆครับใช่ค่ะประเด็นเรื่องภาระค่าใช้จ่ายนี้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยและมันก็โยงไปถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลหรือดิจิทัลดีไวด์ที่เราอาจจะได้คุยกันต่อนะคะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะเราลองหันมาดูฝั่งผู้ใช้ Apple บ้างดีไหมคะเพราะเหมือนว่าข้อกำหนดเรื่องเวอร์ชันเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ฝั่ง Android อย่างเดียวนะคะ อ่าน่าสนใจครับแล้วฝั่ง iOS หรือคนที่ใช้ iPhone iPad ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง มีข้อกำหนดเรื่องเวอร์ชั่นเหมือนกันไหม แล้วเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนี่ยังเป็นเรื่องหลักเหมือนกันหรือเปล่ามีข้อกำหนดเหมือนกันเลยค่ะ จากข้อมูลที่ผู้ใช้งานหลายๆท่านเขาเอามาแชร์กันแล้วก็ยืนยันตรงกันนะคะพบว่าสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ของ Apple ที่เป็นระบบ iOS นะคะจำเป็นต้องใช้ iOS เวอร์ชัน 15.0 ขึ้นไปค่ะ ถึงจะสามารถใช้งานพวกแอปการเงินหรือแอปที่ต้องการความปลอดภัยสูงๆอย่างกรุงไทย Next หรือเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ๆได้แบบไม่มีปัญหานะคะดังนั้นใครที่ใช้ iPhone หรือ iPad รุ่นที่ค่อนข้างเก่าหน่อยที่มันอัปเดตเป็น iOS 15 ไม่ได้แล้วก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันกับฝั่ง Android เวอร์ชันเก่าเลยค่ะคืออาจจะติดตั้งแอปไม่ได้หรือใช้งานฟังก์ชันสำคัญๆของแอปพวกนี้ไม่ได้นะคะแล้วถ้าถามเรื่องเหตุผลนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องความปลอดภัยเป็นแกนหลักเหมือนเดิมเลยค่ะซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่การตัดสินใจของธนาคารหรือผู้พัฒนาแอปรายใดรายหนึ่งเท่านั้นแต่มันเป็นเหมือนแนวโน้มหรือเป็นมาตรฐานด้านความปลอดภัยของวงการเทคโนโลยีและการเงินไปแล้วที่ทั้งฝั่ง Google สำหรับ Android แล้วก็ Apple สำหรับ iOS เนี่ยเขาต่างก็พยายามผลักดันให้ระบบปฏิบัติการมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์รูปแบบใหม่ๆที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันนะคะ ชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหน Android หรือ iOS ก็หนีไม่พ้นเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มข้นขึ้นเหมือนกัน สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าอยากจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่กำลังจะมาถึง หรืออยากทำธุรกรรมผ่านแอปต่างๆ ให้สบายใจเนี่ยต้องมั่นใจก่อนเลยว่ามือถือเราอัปเดตถึงเกณฑ์แล้วนะ คือ Android ต้องเป็นเวอร์ชัน 10.0 ขึ้นไปแล้วก็ iOS ต้องเป็นเวอร์ชัน 15.0 ขึ้นไปไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้ ถูกต้องเลยค่ะ การตรวจสอบแล้วก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนี่ดีที่สุดค่ะ แล้วถ้าเรามองข้ามเรื่องการใช้แอปตรงนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วยนะคะ มันคือแนวโน้มที่ว่าแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเรามากๆ เกี่ยวกับการเงิน หรือพวกบริการจากภาครัฐเนี่ยมันกำลังจะผูกติดกับเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ระบบปฏิบัติการที่ใหม่กว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลอดภัยกว่านะคะแต่มันยังรองรับฟังก์ชันการทำงานใหม่ๆที่ซับซ้อนขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยอันนี้คือสิ่งที่พวกเราในฐานะผู้ใช้เทคโนโลยีทุกคนต้องเจอแล้วก็ต้องปรับตัวตามไม่ช้าก็เร็วค่ะ การปรับตัวตามเทคโนโลยีก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ข้อกำหนดต่างๆ มันเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็อดตั้งคำถามในใจไม่ได้เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันกำลังจะกลายเป็นอุปสรรคหรือเป็นกำแพงสำหรับคนบางกลุ่มหรือเปล่า กลุ่มคนที่อาจจะตามเทคโนโลยีไม่ทันจริงๆ หรืออาจจะไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะเปลี่ยนเครื่องอัปเกรดอุปกรณ์ได้บ่อยๆนะครับนั่นคือประเด็นสำคัญที่เราต้องมองเลยค่ะ คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ อย่างที่ว่านะคะ เราจะเห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่มันเร็วมากๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเจตนาเบื้องหลังมันจะดี คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องประสิทธิภาพก็จริง แต่มันก็อาจจะกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงดิจิทัลขึ้นมา โดยที่เราอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้ค่ะ เป็นกำแพงที่อาจจะกีดกันคนบางกลุ่มออกจากการเข้าถึงสิทธิประโยชน์
หรือบริการหรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นไปเลยลองนึกภาพตามนะคะ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่การจะซื้อมือถือใหม่แต่ละครั้งนี่คือภาระค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เลยหรือกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำหรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีข้อกำหนดแบบนี้อยู่การที่แอปสำคัญอย่างเป๋าตังค์ซึ่งมันเหมือนเป็นประตูสู่สวัสดิการต่างๆโครงการช่วยเหลือจากรัฐหลายๆอย่างการที่แอปนี้มีข้อจำกัดทางเทคนิคแบบนี้เข้ามามันอาจจะยิ่งไปซ้ำเติมปัญหาความเหลื่อมล้ำเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันรุนแรงขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามมากๆเลยครับ มันเหมือนดาบสองคมจริงๆ ด้านหนึ่งคือความก้าวหน้า ความปลอดภัยที่ก็จำเป็นนะ แต่อีกด้านก็คือภาระและก็ความเสี่ยงที่จะทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าจะสรุปให้คนที่กำลังกังวลเรื่องสิทธิ์คนละครึ่งอยู่นะครับ ให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ตอนนี้สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือ กลับไปเช็คเวอร์ชันระบบปฏิบัติการในมือถือของตัวเองก่อนเลยครับ ย้ำอีกทีนะครับ Android ต้อง 10.0 ขึ้นไป ส่วน iOS ต้อง 15.0 ขึ้นไป ถ้าเช็คแล้วผ่านเกณฑ์ก็สบายใจได้เปราะหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่ผ่านอาจจะต้องเริ่มมองหาทางแก้ไขอย่างที่ทางธนาคารแนะนำไว้ หรือเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นครับ ที่สุดเลยค่ะ แล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่นะคะ นี่ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาว่า ในยุคที่เทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้าเร็วมากจริงๆ แล้วก็ข้อกำหนดด้านความปลอดภัย มันก็กลายเป็นสิ่งจำเป็นที่เราปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ย เราในฐานะสังคมโดยรวม จะหาจุดสมดุลระหว่างการพัฒนานวัตกรรม กับการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร มันไม่ใช่แค่เรื่องแอปเป๋าตังค์หรือแค่โครงการคนละครึ่งเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับอนาคตของบริการดิจิทัลทั้งหมดเลย ทั้งของรัฐและเอกชน เราจะออกแบบเทคโนโลยีหรือนโยบายกันยังไง ที่จะมั่นใจได้ว่าความปลอดภัยที่เราเพิ่มเข้ามา มันจะไม่กลายเป็นอุปสรรคใหม่ให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคม เราจะส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า Digital Inclusion หรือการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างทั่วถึงเนี่ยให้มันเดินควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปหรอกค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทั้งคนพัฒนาเทคโนโลยี คนกำหนดนโยบาย แล้วก็พวกเราทุกคนในสังคมนี่แหละค่ะ คงต้องช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออกร่วมกันต่อไปค่ะ